ภัยภายในหนักหนาแต่ภัยภายนอกหนักกว่าสื่อต่างประเทศรายงานว่าช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ได้เกิดภัยพิบัติรุนแรงหลายประเทศทั่วโลกหนึ่งในนั้นคือที่สหรัฐอุโมงค์ยักษ์โครงสร้างพื้นฐานใต้ดินขนาดใหญ่มีแผนสร้างยาวกว่า 2,400 กิโลเมตรพังถล่มใต้นครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียทำให้คนงานราว 28 คนติดอยู่ใต้ดินเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดขั้วกว่า 33 รัฐฟ้าผ่าอย่างรุนแรงจากเมฆสีดำบนท้องฟ้าเหนือรัฐเท็กซัสลงไปพื้นโลกพายุทอร์นาโดไฟในรัฐยูทาห์ทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เผาผลาญพื้นที่ไปกว่า 10,000 ไร่การดับเพลิงยากลำบากเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมฉับพลันแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นภายในไม่กี่ชั่วโมงกว่าทุกสิ่งทั้งบ้านเรือนรถยนต์ลอยไปตามกระแสน้ำเชี่ยวกรากมีผู้สูญเสียจำนวนมากรัฐที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นเท็กซัสแมริแลนด์นิวเจอร์ซีย์ไอโอวานอร์ทแคโรไลนาและกระจายไปในวงกว้างหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประชาชนขึ้นไปอยู่บนพื้นที่สูงทันทีถนนหลายสายกลายเป็นแม่น้ำส่งผลให้ประชาชนและยานพาหนะติดค้างหน่วยกู้ภัยทางน้ำเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยสหรัฐกำลังประสบวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงนำไปสู่การล้มละลายของบริษัทยักษ์ใหญ่พุ่งสูงสุดในรอบ 15 ปีท่ามกลางการใช้งบประมาณทางทหารและสงครามกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ส่งผลให้หนี้สินสาธารณะของรัฐบาลพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์มากที่สุดในโลกกว่า 37.1 ล้านล้านดอลลาร์หรือกว่า 1,205 ล้านล้านบาทคิดเป็น 123.14% ของเศรษฐกิจ GDP หมายถึงรัฐบาลสหรัฐมีรายได้100หน่วยแต่มีรายจ่ายสูงกว่า123หน่วยทำให้ขาดทุนติดลบ23หน่วยต่อปีถ้าเป็นบริษัทก็ล้มละลายไปแล้วพลเมืองส่วนใหญ่ยากลำบากมีคนร่ำรวยไม่กี่คนส่วนคนที่อพยพไปแปลงสัญชาติเป็นอเมริกันก็ต้องแบกภาระหนี้สินรัฐบาลคนละ 18,219 ดอลลาร์หรือกว่า 3.52 ล้านบาทยังมีหนี้ภาคเอกชนอีก44ล้านล้านดอลลาร์หรือกว่า 1,432 ล้านล้านบาทคิดเป็น 146.25% ของเศรษฐกิจ GDP เอกชนมีแต่หนี้ครัวเรือนหนี้ที่อยู่อาศัยรถยนต์การศึกษาบัตรเครดิตสหรัฐจึงไม่ใช่ประเทศที่พลเมืองส่วนใหญ่ร่ำรวยกระทรวงต่างประเทศเพิ่งเลิกจ้างเจ้าหน้าที่ 1,300 คนพวกที่ยังอยู่ยืนเรียงแถวปรบมือให้เพื่อนร่วมงานน้ำตาไหลพรากภาคอุตสาหกรรมผลิตสินค้าในประเทศได้เอง 10% ที่เหลือ 90% ต้องพึ่งพานำเข้าจากประเทศอื่นทั่วโลกดังนั้นการที่รัฐบาลทรัมป์มีนโยบายและออกกฎหมายลดเก็บภาษีเงินได้ชนชั้นร่ำรวยแต่เพิ่มภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าพลเมืองส่วนใหญ่ชนชั้นยากจนจึงต้องแบกภาระจ่ายภาษีนั้นและซื้อของแพงเกินเหตุประเมินว่าสหรัฐมีฐานทัพทหารทั่วโลกราว 800 แห่งประเทศที่ยอมให้ตั้งฐานทัพเป็นบริวารอาณานิคมเช่นเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมีทหารอเมริกันประจำการมากที่สุดในโลกโดนอัตราภาษีศุลกากรนำเข้าสูง 25%สหภาพยุโรปที่มีฐานทัพสหรัฐมากมายภาษี 30%แคนาดา 35%ไทยพันธมิตรเก่าแก่อัตราภาษี 36%ถ้าขืนยอมให้ตั้งฐานทัพเรือที่จังหวัดพังงาเมื่อสมใจแล้ววันดีคืนดีก็จะยกเลิกอัตราภาษีจูงใจแล้วเพิ่มหนักกว่าเดิมส่วนฝ่ายตรงข้ามที่ขัดแย้งสงครามซัดกันมายาวนานเช่นรัสเซียเยเมนเกาหลีเหนืออัตราภาษีนำเข้า 0% และอิหร่านอัตรา 10%ดังนั้นชาติใดที่กำลังจะยอมให้ตั้งฐานทัพให้ดูตัวอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้แคนาดาและสหภาพยุโรปจะต้องเสียภาษีในอัตราสูงกว่าและเสียอำนาจอธิปไตยดินแดนไปชั่วลูกหลานจงเลิกหวังว่านักเลงโลกจะมอบความยุติธรรมให้มิตรนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป